ครับจะมาแนะนำวิธีการนำแท็กเตอร์ขึ้นจากหล่มอีกวิธีหนึ่งครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับในกรณีที่เราไม่มีแท็กเตอร์อีกคันหนึ่งมาช่วยลากหรือเราลองแล้วนะครับในการใช้ล็อกกันฟรีนะครับในการเหยียบนะครับแล้วรถยังไม่สามารถขึ้นได้วิธีนี้นะครับง่ายๆครับเพียงเรามีจอบและเสียมนะครับเราจะใช้การขุดดินด้านหน้าของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของตัวล้อหน้าล้อหลังหรือว่าใต้ท้องรถถ้ามีการค้ำอยู่วิธีนี้นะครับอาจจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าได้ผลแน่นอนส่วนขึ้นไม่ขึ้นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับหลังจากที่เราโกยดินออกเรียบร้อยนะครับรถนั้นสามารถขึ้นได้อย่างง่ายๆนะครับในกรณีที่เราโกยดินออกแล้วนะครับเราสามารถนะครับลองเหยียบล็อกกันฟรีช่วยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในวิธีการที่ถูกต้องนะครับ